สดเพิ่นเนาะหลายคักกันพี่น้องอาหารหมูกระทะพามาเบิ่งอาหารทะเลเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้หอยแข้งก็มีใช่พี่น้องหอยแข้งหอยแมงปูหอยลายเนาะปูหมามีต้มงามพี่น้องปูหมาเพิ่นกุ้งก็มีแต่ต้มงามพี่น้องเลยเป็นโซนอาหารทะเลเพิ่นเนาะช่วงนี้ตำบักหุ่งน้ำพี่น้องนี่ตำหุ่งตำเองเลยก็ได้นี่พี่น้องมีปูเข้มสมตำเองเลยพี่น้องเลยโอ้อาหารทะเลกันเนาะอันนี้เป็นอาหารที่ว่าปรุงแล้วนะพี่น้องปูผัดผงกะหรี่ก็มีบรรยากาศภายในร้านเพื่อนเนาะนี่เป็นอาหารสดเพื่อนนะพี่น้องหลากหลายเลยพี่น้องพี่น้องผักสดกันเลยพี่น้องมีครบพี่น้องเอ้ยนี่เลยพี่น้องร้านเพิ่นแม่น้ำหมูกระทะเนาะอาหารเพิ่นหลากหลาย